คือว่าผมโดนลักพาตัวมาครับก็บอกมันเดือดร้อนไม่ใช่เหรอก็แค่อยากช่วยปะคนที่มันลักพาตัวไปอ่ะเป็นถึงลูกตำรวจใหญ่มันไม่รอดแน่หนูไม่รู้อะไรเลยค่ะหนูแค่อยู่ข้างบ้านเขาเฉยๆอ่ะหนูไม่รู้อะไรจริงๆนะพี่ชายผมก็เป็นคนดีเขาหาเงินมารักษาผมไม่มีทางทำแบบนั้นหรอกครับใช่ครับผมนี่แหละเป็นคนลักพาตัวเขามาเองแค่จากนี้ไปเราไม่ปล่อยมันให้เป็นคำสัญญาว่าทุกวินาทีจากนี้จะมีแค่เรามึงต้องยิงไอ้คิวทิ้งตอนนี้เลยอะมึงทำอะไรอ่ะเฮ้ยอย่ายิงเลยตามึงจัดการศพดีๆนะเว้ยแล้วส่งหลักฐานให้กูด้วยมีใครบางคนอยากให้มึงตายห้ามให้ใครเห็นมึงเด็ดขาดมึงช่วยกูไว้ทำไมวะช่วยด้วยอยู่ซ่อนตัวกูที่นี่ไปก่อนไม่งั้นเรา2 คนจะโดนตามล่าเฮ้ยเจ็บเลยเว้ยเจ็บก็อย่าดิ้นดิปล่อยกูกลับมาแล้วจ้าเดี๋ยวรอข้างล่างนะไอ้แม่นไม่ใช่อย่างนั้นคิดแบบรับจ้างรักเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของมินที่มีน้องชายชื่อเม่นแต่ว่าเม่นเนี่ยป่วยตั้งแต่เด็กๆเลยตั้งแต่เกิดมาเลยครับเป็นโรคหัวใจซึ่งต้องใช้เงินในการรักษาที่ค่อนข้างสูงมากมินก็ทำงานไปเรื่อยๆปกติจนกระทั่งวันหนึ่งมินได้รับจ็อบให้มารับงานปืนจริงงานนั้นก็คือให้ผมมาลักพาตัวคิวผมก็เป็นคิวครับผมเป็นลูกตำรวจใหญ่ที่แบบพัวพันอยู่กับคดีที่แบบค่อนข้างที่จะอันตรายมากเป็นเป้าหมายที่ทำให้เป็นภารกิจที่มินเลยต้องไปลักพาตัวคิวใช่แล้วครับผมพอลักพาตัวมาแล้วปุ๊บทีเนี้ยมันก็กลายเป็นว่าเฮ้ยจากคำสั่งแค่ลักพาตัวมันกลายเป็นคำสั่งฆ่าใช่แล้วเราก็เลยด้วยความมินด้วยความจิตใจของเรามันทำให้เราทำไม่ลงพอเราทำไม่ลงเสร็จปุ๊บมันก็เลยทำให้เราต้องพาคิวมาอยู่ด้วยเพื่อที่จะกบดานตัวคิวเป็นเซฟเฮาส์ของคิวแต่ในระหว่างทางนั้นมันก็เกิดเรื่องราวนู่นนี่นั้นต่างๆมากมายขึ้นเรื่อยๆครับช่วยให้ความร่วมมือด้วยกุนไนท์ว่ะคาแรคเตอร์ของมินเป็นไงคาแรคเตอร์ของมินก็จะเป็นคนที่มีความใจเย็นมีความกรอบนอกนุ่มในแล้วกันเหมือนจะแข็งกร้าวเหมือนจะกระด้างแต่ว่าจริงๆแล้วลึกๆมินเป็นคนที่จิตใจดีมากแล้วเป็นคนที่พยายามแคร์ริ่งทุกอย่างรอบๆตัวหมดเลยด้วยแบ็คกราวด์ของมินนะครับก็จะมีที่บ้านมี4 คนมีน้องชายคือเม่นแล้วก็มีพ่อกับแม่แต่ว่าพ่อแม่นี่เสียชีวิตเรียบร้อยครับก็คืออยู่กับน้อง2 คนหาเงินดูแลกันเองตอนนี้มินเป็นสตันท์แมนครับทำงานกองถ่ายอะไรอย่างนี้เฮ้ยโดนล็อกคอทั้งวันไม่ใช่เอมินก็เลยตอนแรกสนใจมากครับตื่นเต้นมากกับตัวเนื้อเรื่องเพราะว่ามันเป็นเหมือนเรื่องที่ได้ออกไปนอกกรอบมันเหมือนตัวละครได้ประจนภัยออกไปเจอโลกต่างๆมากมายที่ผมคิดว่าชีวิตจริงนี้ผมอาจจะไม่มีโอกาสได้ไปทำสิ่งเหล่านั้นเจอคาสิโนใส่สูทถือปืนมันคือสิ่งที่ทำให้เราต้อง discover ไปต่อสำหรับตัวละครมินการบ้านที่ผมทำสำหรับผมว่ามันยากมาจากข้างในมากกว่าทำยังไงได้ให้มันอ่อนโยนอ่อนนุ่มใจเย็นทุกอย่างมันจะต้องถูกส่งออกมาในระดับของสายตาทำการรีเสิร์ชตัวเองมากแทบจะทั้งวันเลยเพื่อที่จะดูว่า movement ของตัวเองสิ่งที่อยู่ในหัวตัวเองในแต่ละวันมันคิดอะไรอยู่มันกำลังจะทำออกมายังไงแล้วถ้าเป็นมินมันจะแสดงออกยังไงลองมาเป็นเขาลองดูหน้าตัวเองหน้ากระจกอะไรอย่างเงี้ยครับกับ analyze ตัวเองกับบทเยอะๆมากๆในมุมมองของผมตัวมินนะครับก็คือเป็นพี่ชายที่แบบดีมากๆน่ารักอบอุ่นใจดีใจเย็นทำให้แบบทุกๆครั้งที่เราเข้าไปในซีนกับมินเราจะได้แบบมวลพลังงานดีๆพลังงานแห่งแบบความแคริ่งของเขาความที่แบบพยายามที่จะดูแลเราอยู่ตลอดอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกแบบเหมือนได้ถูกกอดอยู่ตลอดทุกๆครั้งที่ได้เข้ากับเขาตัวละครมินผมว่ามันมีความเหมือนกับพี่โอมอยู่บางส่วนในเรื่องของความจริงใจเรื่องความจริงจังด้วยอันนี้ต้องให้พี่โอมเขาเลยตัวละครมินเองเนี่ยเวลาเขาตั้งใจทำอะไรเวลาเขารักใครเนี่ยเขาจะคิด prioritize คนที่เขารักก่อนตัวเขาเสมอเพราะเขาคิดว่าเขาเป็นคนที่แข็งแรงดูแลตัวเองได้คนที่ดูแลตัวเองไม่ได้หรือว่าคนที่เขารักแล้วเขาอยากดูแลเนี่ยต้องสบายก่อนอะไรอย่างนี้มึงแม่งเป็นโจรที่ห่วยที่สุด
ตั้งแต่กูเคยเจอมาเลยนะที่ว่ารับจ้างลักพาตัวกูอะพอน้องมึงป่วยใช่ปะงั้นถ้ากูจ้างมึงเรียกค่าถ่ายตัวกูจากพ่อกูอะคิวก็จะเป็นเด็กหนุ่มที่แบบบ้านรวยเกิดมาในครอบครัวที่มีฐานะ ก็เลยใจร้อนสู้คนเอาแต่ใจลูกคุณหนูเลยครับคนนี้แบ็คกราวด์ของตัวละครคิวก็คือมีพ่อเป็นตำรวจที่ค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วก็อาชีพของคิวก็จะเป็นคนทำเพลงตามแบบพวกตามคาเฟ่ก็เป็นอาชีพที่คิวใช้ดูแลตัวเองคิวอะครับก็ค่อนข้างที่จะแบบเหมือนชอบทำอะไรนอกกรอบแล้วก็แบบแอบจะแบบติดซ่านิดนึงเราก็จะแบบพยายามพาน้องออกมาทำอะไรใหม่ๆที่เขาไม่เคยทำบางทีก็อาจจะแหกกฎที่เป็นกฎที่มินตั้งเอาไว้ให้เม่นนะครับก็เลยแบบเป็นเหตุให้มีเรื่องราวมากมายทั้งตัวเม่นผมมินแล้วก็ขนมจีนช่วยด้วยครับช่วยด้วยพ่อช่วยสิ่งที่ผมต้องไปฝึกฝนเพิ่มเติมในตัวละครคิวนะครับก็หลักๆน่าจะเป็นเรื่องการเข้าใจตัวโรคของตัวคิวที่คิวเป็นนะครับนอนละเมอเป็นโรคแบบทางจิตใจอะไรอย่างเงี้ยครับเหมือนเราก็ต้องพยายามที่จะเข้าใจธรรมชาติของโรควิธีการปฏิบัติแล้วก็ความรู้สึกของเขาอะไรเงี้ยมากขึ้นก็เป็นสิ่งที่ผมต้องเวิร์กกับมันหนักมากๆในการที่แบบตัวเล้งจะเป็นตัวคิวผมรู้สึกดีใจนะที่ได้บทนี้มาเพราะว่ามันเป็นบทที่ทำให้ผมได้พัฒนาเยอะมากๆเพราะว่าผมก็ไม่เคยมีเรื่องอื่นมาไงผมก็เลยแบบโอเคเขาเขียนมายังไงผมก็จะแบบพยายามทำให้สิ่งที่เขาเขียนภาพที่เขาต้องการให้ได้ใกล้ที่สุดเวิร์กกับมันมากไปดูคนที่เขาเป็นจริงๆเขาว่าเขารู้สึกอะไรทำอะไรเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับบทนี้ก็เลยทำให้ผมแบบว่าได้เรียนรู้ในการทำคาแรคเตอร์เยอะมากๆเลยครั้งแรกที่ผมรู้ว่าจะได้เล่นกับโอมผมดีใจมากๆเลยนะเพราะว่าผมกับโอมเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วแบบถ้าเป็นคนอื่นอาจจะใช้เวลาจูนกันนานมากกว่านี้แต่ด้วยแบบเราเป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ยทำให้แบบช่วงเวลาในการจูนกันในทั้งตัวโอมกับเล้งแล้วก็ตัวมินกับคิวอะไรเงี้ยมันสั้นลงมากๆอะไรเงี้ยครับแล้วโอมก็สอนผมเยอะมากๆอะไรที่เราทำพลาดเขาก็เตือนเราอะไรที่แบบเราทำได้ดีแล้วเขายังเห็นแบบช่องโหว่ที่แบบทำให้เราได้ดีขึ้นอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบช่วยแนะนำเราอยู่ตลอดดีใจที่ได้เล่นกับโอมแล้วก็ดีใจที่โอมแบบหวังดีกับเรามากๆอะไรเงี้ยครับมึงอยากรู้จักกูมากขึ้นเราใช้ชีวิตแบบกูสักวันเลยนะเห็นปะเหมือนจะรัวแล้วก็ไม่รัวแล้วก็รอดเพราะว่ามึงกำลังพูดสื่อความหมายนั้นจริงๆแต่ถ้าเมื่อกี้มึงพูดเป็นลบมึงจะพูดผิดแหละเพราะมึงกำลังจะพูดผิดแหละแต่มึงพูดไม่ผิดเพราะว่ามึงกำลังสื่อมันออกมาจริงๆประโยคมันจะกลายเป็นจากผิดกลายเป็นถูกได้อัตโนมัติเว้ยเพราะว่าถ้ามึงสื่อความหมายจริงๆผมเรสเปคเล้งในเรื่องการทำงานมากๆต่อให้เล้งเป็นเด็กใหม่ต่อให้เล้งไม่เคยผ่านงานมาแต่สิ่งที่เล้งมีคือความตั้งใจเปิดรับทุกอย่างและพร้อมที่จะพัฒนาตัวเองในตลอดเวลามันทำให้สิ่งที่ผมเห็นได้ชัดเจนมากแล้วบางทีมันรีมายกลับมาหาตัวเราเองเลยคือผมเห็นพัฒนาการของเล้งที่ได้รับการเรียน acting เพิ่มเติมได้รับการบรีฟจากกองถ่ายหรือทำการบ้านมาแต่มันกระโดดเร็วกว่าที่มันควรจะเป็นซึ่งมันเป็นสิ่งที่ว้าวมากนะที่มันน่าประทับใจมากๆซึ่งวันหนึ่งเราทำงานมาเยอะแล้วบางทีเราอาจจะลืมตัวหรือว่าผ่านจุดนั้นมาแต่วันเนี้ยพอเราได้เจอเล้งมันทำให้ผมกลับไปรีมายถึงจุดนั้นของตัวเองแล้วเราดึงสิ่งเหล่านั้นของเขากลับมาใช้ในงานของเราบ้างมันทำให้ทุกอย่างมันเลยผ่านมาได้อย่างที่มันควรจะเป็นต่อยโอ๊ยต่อยเพื่อแล้วมันก็นี้มาอีกรอบเลยบอกว่าแล้วต่อยไปอีกรอบโอ๊ยแล้วก็ลงไปนอนหัวเวอร์ปะเนี่ยพอมันต้องเข้าด้วยกันแรกๆมันก็มีความแบบเขินงงแต่เราสองคนเชื่อมั่นในตัวละครและให้ตัวละครพาไปให้เรื่องราวมันพาไปพอมันไปถึงจุดนั้นมันกลายเป็นว่าพอมันผ่านครั้งแรกมามันปลดล็อกใช่พอมันปลดล็อกปุ๊บมันทำให้เราคุยกันง่ายขึ้นบวกกับอย่างที่ผมบอกว่าเล้งพัฒนาตัวเองขึ้นทุกวันพอมันเป็นรอบถัดมาอะไรเงี้ยมันทำให้เล้งมีอะไรมาขายมากขึ้นมันกลายเป็นการแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันแล้วโอ๊ยจังไรโอ๊ยแต่เช้าเลยคอแตกแต่เช้าเลยซีนแรกของวันนิ้วเปิดไว้นิดนึงแค่นี้เองชิวๆใกล้หัวใจครับเอาเลยปะ